มีประกาศเตือนพายุโซนร้อนปาข่าเคลื่อนเข้าฝั่งเวียดนามทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยมีฝนตกมากขึ้นค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ 8 วันนี้เรื่องพายุโซนร้อนปาข่าที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูด 20.1 องศาเหนือลองติจูด 115.1 องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนไปทางเกาะไหหลำประเทศจีนและเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคมนี้โดยพายุยังไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่เมื่อพายุนี้เคลื่อนเข้าใกล้ประเทศเวียดนามตอนบนจะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ค่ะลักษณะอากาศของประเทศไทยวันนี้ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกชุกกับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกค่ะพยากรณ์อากาศวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 30-40 องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 30-40 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนใหญ่กับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ